안녕하세요. สวัสดีค่ะ 사디캅, 사디캅. 네, 반갑습니다. 네, 우리 하나님께 기도드리겠습니다. เดี๋ยวเรามาอธิษฐานต่อพระเจ้ากันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงประชนอยู่ผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 죄 많은 저희들을 고아와 같이 버려두지 아니하시고 예수님 십자가의 그 보혈로 우리를 구원하여 주신 그 크고 놀라우신 사랑을 인하여 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับความรักและพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ไม่ทรงทิ้งเราไว้เหมือนเด็กกำพร้าแต่ทรงรับเราเป็นบุตรของพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขน 오늘 완프라짜오 주님의 날 예수님의 피로 구원받은 형제 자매님들 한 자리에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระองค์ได้มารวมตัวอยู่ต่อหน้าพระชนะของพระเจ้าในวันของพระองค์ 하나님 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시옵소서. พระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทุกคนขอพระองค์ทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของทุกคนด้วยเถิด 오늘 이 자리에 함께하지 못한 형제 자매님들 어디에 있든지 도와주시고 다시 말씀 앞으로 교제 앞으로 나올 수 있도록 인도하여 주시옵소서. หากมีพี่น้องท่านใดไม่อยู่กับเราในวันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาและทรงนำให้ได้มาเข้าร่วมสามัคคีธรรมในครั้งหน้าได้ด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 네, 함께 성경 찾겠습니다. เรามาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 네, 열왕기상 19장입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ค่ะ 네, 열왕기상 19장 1절입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 1 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ อาหับจึงบอกเยเซเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำรวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอันด้วยดาบ 우리는 지난 시간 이 갈멜산에서 일어난 영적인 대결 그리고 승리를 함께 보았습니다. ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ถึงการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ และชัยชนะที่เกิดขึ้นบนภูเขาคาร์เมลค่ะ 이 엘리야는요 850대 1이라는 그 큰 압도적인 숫자 앞에서도 또 이세벨의 그 선지자들 앞에서도 전혀 기죽지 않았습니다. แม้ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมหาศาลถึง850ต่อ1และอำนาจของพระราชนีเยเซเบลผู้เผยชนะเอลียาก็ไม่ท้อถอยค่ะ 예, 오히려요 이 하나님과 세상 사이에서 머뭇머뭇하는 백성들을 향해서 소리치고 그리고 무너진 제단을 다시 쌓았습니다. ตรงกันข้ามเอลียากับสร้างแท่นบูชาของพระยาเวห์ที่พังทลายขึ้นใหม่ ต่อหน้าประชาชนที่กำลังลังเลอยู่ระหว่างโลกกับพระเจ้าค่ะ 그리고 하나님께 기도할 때 하늘에서 불이 내려와 번제물과 그리고 돌과 흙, 도랑의 물까지 흔적도 없이 핥아버렸습니다. และเมื่อเอลียาอธิษฐานต่อพระเจ้าไฟก็ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์เผาผ่านเครื่องบูชาหินดิน และแม้แต่น้ำในร่องรอบแท่นบูชาจนไม่เหลือร่องรอยใดๆเลยค่ะ 이 모습을 본 이스라엘 백성들은 외쳤죠. 여호와 그는 하나님이로소이다. 여호와 그는 하나님이로소이다 하고 외쳤습니다. เมื่อประชาชนชาวอิสราเอลเห็นเหตุการณ์นั้นพวกเขาก็กราบลงและร้องว่าพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและได้กำจัดผู้เผยพระวจนะของพระบาอันค่ะ 저를 보세요. 그리고 바알 선지자들을 450인 그 바알 선지자들을 처단했습니다. 바알 선지자들을 처단했습니다. และได้กำจัดผู้เผยพระวจนะพระบาอันค่ะ 그리고 마침내 3년 반 동안 타들어가던 그 가뭄 끝에 비가 은혜의 단비가 이 사마리아 들판을 적셨습니다. และในที่สุดฝนแห่งพระคุณก็ได้ตกลงมาฉลมทุ่งแห่งสมาเรียเป็นการสิ้นสุดภัยแล้งที่ยาวนานถึง3 ปีครึ่งค่ะ 여러분 비를 멈추게 하시고 또 비를 내리게 하시는 분 그분은 누구십니까? ทุกคนคะผู้ที่ทรงทำให้ฝนหยุดตกและทำให้ฝนตกลงมาอีกครั้งคือใครคะ พระเจ้า พระยาเว พระเจ้าพระยาเวห์ค่ะ 따라합니다. ทุกคนลองพูดตามนะคะ 여호와 하나님 พระเจ้าพระยาเวห์
프라짜오 프라야웨. พระเจ้าพระยาเว 자, 여기 여호와는 하나님이시라. 같이 읽습니다. เรามาอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ พระเจ้าของข้าพระเจ้าคือพระยาเว 하나님의 완벽한 승리였습니다. พระเจ้านะคะคือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของเราค่ะ 이 엘리야는 생각했습니다. เอลียาคิดค่ะว่า 이 거짓 우상 숭배자들은요 다 죽었죠. 다 처단했습니다. ผู้เผยพระชนะเท็จและผู้กลับไหว้รูปเคารพได้ถูกกำจัดไปหมดแล้วค่ะ 그리고 아합 왕과 이스라엘 백성들은 누가 진짜 하나님인지 똑똑히 보았죠. 확인했습니다. และกษัตริย์อาหับกับประชาชนอิสราเอลทั้งหมดก็ได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าใครคือพระเจ้าเที่ยงแท้ค่ะ 이제 앞으로 어떤 일이 있을까요? แล้วคิดว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ 이제 이스라엘 백성들이 진짜 하나님이 누군지 알았으니까 그 마음을 바꿀 거다, 회개할 거다라고 생각했습니다. เอลียาก็คิดเขาว่าสิ่งที่เหลือเพียงอย่างเดียวก็คืออิสราเอลคงจะกลับใจและหันมาหาพระเจ้าค่ะ 아합이 예전에는 이 엘리야 보고 이스라엘을 괴롭게 하는 자여 너냐라고 했었는데 이스라엘을 괴롭게 한 것은 하나님의 선지자가 아니라 바로 우상, 그 우상이었다는 것을 분명히 알게 됐잖아요. คืออาหับนะคะเคยต่อว่าเอลียาว่าเป็นคนที่ทำให้ชาวอิสราเอลนะคะต้องทนทุกข์ยากลำบากกับความกันดารอาหาร แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะรูปเคารพค่ะ 이제 이스라엘은 다 회개할 거라고 생각됐습니다. 이제 아합은 그 마음을 바꿀 거라고 생각이 됐습니다. ก็คือเอลียาคิดเขาว่าตอนนี้อิสราเอลควรจะกลับใจและหันมาหาพระเจ้าค่ะ 그런데 어떤 일이 있었습니까? แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น 이 아합이 이세벨에게 돌아갔죠. 그리고 이세벨에게 있었던 이야기들을 아합이 다 얘기해 줬습니다. เมื่อจบเรื่องราวนะคะอาหับก็ได้กลับไปที่ราชวังแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนภูเขาคาร์เมลให้เยเซเบลฟังค่ะ 근데 이세벨이 이렇게 말하는 거예요. แต่ว่าเยเซเบลนะคะได้กล่าวแบบนี้ค่ะ 열왕기상 19장 2절입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่2ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ แล้วเยเซเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่า ถ้าพรุ่งนี้เวลานี้เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเรา และทำให้หนักกว่า 이세벨이요. 너 엘리야 너 내일 죽을 줄 알아라 라고 말하는 거예요. เยเซเบลนะคะบอกกับเอลียาว่าเราจะฆ่าเจ้าในวันพรุ่งนี้ 돌이킬 줄 알았는데 돌이키는 것이 아니라 오히려 엘리야 너 내일 죽을지 알아 라고 하는 거예요. 그 말을 엘리야가 들었습니다. เอลียานะคะก็คิดว่าเยเซเบลเนี่ยจะกลับใจแต่จริงๆแล้วเยเซเบลกลับขู่ฆ่าเอลียาซะงั้นค่ะ 여러분 인생의 가장 큰 어려움은요. 그 위기는 때로는 큰 승리 후에 다가오기도 하는 겁니다. โทษนะคะเรื่องนี้กำลังบอกเราว่าวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตบางครั้งอาจเข้ามาทันทีหลังจากเราได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ 왕궁으로 돌아간 아합 왕이 이세벨에게 갈멜산에서 일어난 일들을 자세히 다 이야기했습니다. ก็คือกษัตริย์อาหับนะคะกลับไปที่พระราชวังเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนภูเขาคาร์เมลให้กับราชินีเยเซเบลฟัง 이 ค่ะ 아합은 분명히 봤잖아요. 여호와 그가 하나님이시라는 것을 분명히 봤는데 그런데 돌이키지 않는 겁니다. กษัตริย์อาหับนะคะได้เห็นกับตาว่าพระยาเวทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เขากลับไม่กลับใจค่ะ 이세벨도 그 얘기를 다 듣고도요 마음을 돌이키지 않았습니다. เยเซเบลเองก็เหมือนกันค่ะได้ยินแล้วก็รู้ชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เธอก็ยังไม่กลับใจค่ะ 오히려 엘리야에게 이렇게 말하고 있잖아요. กลับกันนะคะเธอพูดกับเอลียาแบบนี้ค่ะ 네가 바알의 선지자들을 죽였으니까 너도 죽을 줄 알아라. เพราะเจ้าฆ่าผู้เผยพระชนะของพระบาอันเราก็จะฆ่าเจ้าด้วย 내가 내일 이맘때까지 너를 죽이지 못하면 신들에게 천벌을 달게 받겠다. ถ้าถึงเวลานี้ของวันพรุ่งนี้แล้วยังฆ่าเจ้าไม่ได้ ก็ขอให้พระทั้งหลายลงโทษเราอย่างหนัก 아니 그보다 더 큰 재앙이라도 그대로 받겠다. ไม่ว่าจะต้องพบกับหายนะที่หนักหนากว่านั้นเราก็จะยอมรับทั้งหมด 이세벨 얼굴 무섭죠? หน้า
ตาของเยเซเบลดูน่ากลัวมากใช่ไหมคะ 여러분 참 놀라운 일입니다. เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจค่ะ 이 갈멜산의 승리 앞에서 엘리야는 당연히 이스라엘이 회개할 줄 알았습니다. 아합도 이세벨도 다 회개할 거라고 생각했는데 이세벨은 오히려 엘리야를 죽이려고 살기가 등등한 거예요. เราคิดว่าเมื่อได้เห็นชัยชนะบนภูเขาคาร์เมลแล้ว ทั้งกษัตริย์อาหับและเยเซเบลน่าจะกลับใจใหม่ แต่กลับกลายเป็นว่า เธอยิ่งมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นค่ะ 그리고요, 이 이스라엘 백성들이 이제 이 엘리야를 죽이려고 찾아다니는 겁니다. แล้วทำให้เอลียานะคะต้องถูกตามฆ่าค่ะ 이 엘리야는요, 승리했는데도 돌이키지 않고 오히려 내가 죽게 됐구나 하니까 마음이 너무 힘들었어요. เอลียาคิดว่าอาหับและชาวอิสราเอลกลับไปฟังคำของเยเซเบลและกำลังคิดจะฆ่าตนเอง เอลียาก็รู้สึกเหนื่อยใจและท้อใจมากค่ะ 10절을 열왕기상 19장 10절을 제가 읽어드리겠습니다. 1 พงศษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 10 เราจะอ่านให้นะคะ 저가 대답하되 내가 만군의 하나님 여호와를 위하여 열심히 특심하오니 이는 이스라엘 자손이 주의 언약을 버리고 주의 단을 헐며 칼로 주의 선지자들을 죽였음이오며 오직 남았건을 저희가 내 생명을 찾아 취하려 하나이다. ท่านทูลว่าข้าพระองค์หวงแหนแทนพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนัก เพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์ และประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบ และข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่ และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ 이 이스라엘 백성들이 주의 언약을 버리고 주의 선지자들을 죽였잖아요. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระเจ้า และได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเสียด้วยดาบค่ะ 그런데 이 이스라엘 자손들이 이제 내 생명을 찾아 취하려 하나이다. 이 이세벨의 이야기를 듣고 여호와 그는 하나님이로다라고 외쳤던 그 이스라엘 백성들이 오히려 엘리야를 죽이려고 한다는 거예요. และช่วงท้ายนะคะก็มีบอกไว้ว่าชาวอิสราเอลเนี่ยได้มุ่งเอาชีวิตของเอลียาด้วย เอลียาเนี่ยที่เคยเห็นว่าชาวอิสราเอลเนี่ยก้มลงกราบและตะโกนว่าพระเจ้าคือพระยาเวห์แต่ตอนนี้นะคะกลับได้ทอดทิ้งพระเจ้าเสียอย่างนั้นค่ะ 그리고 이 엘리야는요 이제 도망가는 겁니다. จากนั้นเอลียาก็หนีไปไกลค่ะ 이 부엘사바로 도망갑니다. เอลียาได้หนีไปยังเบเออร์เชบาค่ะ 또 유대의 광야 이 로뎀나무 아래로 도망가요. แล้วก็หนีไปถึงถิ่นทุรกันดารยูเดียค่ะ 그리고 멀리 하나님의 산 호렙으로 도망갑니다. แล้วก็เดินทางหนีไปไกลต่อไปยังภูเขาโฮเลฟค่ะ 여러분 이 호렙산은 어떤 산입니까? ภูเขาโฮเลฟเป็นภูเขายังไงคะ 이스라엘 백성들이 하나님의 율법을 받았던 바로 그 신의 신의 산이잖아요. คือเป็นภูเขาซีนายนะคะที่ชาวอิสราเอลเคยได้รับธรรมบัญญัติของพระเจ้าค่ะ 거기까지 도망간 겁니다. เอลียาหนีไปไกลถึงนั้นเลยค่ะ 이 신의 산하고 호렙산은요 같은 산입니다. 이름이 두 개가 있어요. 호렙산이라고 불리우기도 하고 신의 산이라고 불리우기도 합니다. ภูเขาโฮเลฟกับภูเขาซีนายนะคะเป็นภูเขาเดียวกันนะคะมี2ชื่อค่ะ 이 하늘에서 불이 내려지는 것을 보았고요. 이 3년 반 만에 그 기도로 가뭄이 끝나는 것을 엘리야는 분명히 자기 눈으로 똑똑히 봤잖아요. เอลียานะคะแล้วก็อาหับเนี่ยได้เห็นพระเจ้าทรงส่งไฟลงมาจากฟ้าและทรงทำให้ภัยแล้งยาวนานถึง3 ปีครึ่งสิ้นสุดลงต่อหน้าต่อตาค่ะ 저를 보세요. ทุกคนมองดูที่อาจารย์นะคะ 저를 보세요. 이 850대 1로 싸웠던 그 엘리야가 당당하게 맞서 싸울 것 같은데 지금 도망가고 있는 겁니다. เอลียานะคะที่มีความมั่นใจมากในการต่อสู้บนภูเขาคาร์เมลแต่ตอนนี้ได้หนีไปไกลค่ะ 이세벨의 그 한마디 너 내일 죽을 거야 이 말 한마디가요 위대한 선지자 엘리야가 이토록 멀리 도망가게 만든 겁니다.
เอลียานะคะที่เคยเห็นไฟของพระเจ้าลงมาจากฟ้าสวรรค์กลับเริ่มหวาดกลัวและหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำของเยซิเบลที่ว่าพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้เราจะฆ่าเจ้า 여러분, 이 갈멜산의 승리 이후에 다 잘 될 것 같았는데 엘리야에게 어려움이 찾아왔죠. 영적인 침체가 왔습니다. ก็คือตอนแรกเราคิดว่าหลังจากได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยชีวิตจะราบรื่นแต่จริงๆแล้ววิกฤตกลับเข้ามาในชีวิตของเอลียาค่ะ 우리도 그럴 때가 있어요. ชีวิตของเราก็อาจจะมีช่วงเวลาเหล่านั้นค่ะ 우리 엄마가 구원만 받으면, 우리 아빠만 구원 받으면 모두 다 잘 될 거야. 우리는 그렇게 기대하기도 하잖아요. เรามีความคาดหวังค่ะว่า แค่อยากให้แม่ให้พ่อเนี่ยได้รับความรอดหลังจากนั้นเราก็คงจะสบายใจแล้ว 그런데 그 이후에 이 어려움들이 또 영적인 침체가 찾아오기도 한다는 겁니다. แต่หลังจากนั้นนะคะก็อาจจะมีความยากลำบากเนี่ยเข้ามาสู่ในทางชีวิตของจิตวิญญาณของเราได้เช่นกันค่ะ 하나님께서요, 이 엘리야를 회복시키시는 거예요. แต่พระเจ้าพระยาเวห์นะคะได้ฟื้นฟูเอลียาค่ะ 오늘 하나님께서 이 엘리야를 어떻게 회복시키시는지를 함께 살펴보려고 합니다. สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงปลอบโยนและฟื้นฟูเอลียาให้ฟื้นกลับมามีเรี่ยวแรงและกำลังได้อย่างไรค่ะ 열왕기상 19장 3절입니다. 열왕기상 19장 3절입니다. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่3ค่ะ 엘리야가 왜 이렇게 마음이 힘들었을까? 열왕기상 19장 3절입니다. 제가 읽어드립니다. เดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ 저가 이 형세를 보고 일어나 그 생명을 위하여 도망하여 유다에 속한 부알세바에 이르러 자기의 사환을 그곳에 머물게 하고 เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเอเชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น 여기 보니까요. 저가 이 형세를 보고라고 되어 있습니다. ตรงนี้มีเขียนไว้ว่าเมื่อท่านทราบ 이 지금 엘리야가 무엇을 봤습니까? เอลียาทราบอะไรคะ 이 엘리야는 하나님만 바라보고 있던 그 눈이요. 이 순간적으로 자신을 위협하는 이세벨을 본 겁니다. 세상의 형세를 바라본 겁니다. ก็คือเอลียานะคะที่เคยจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเปลี่ยนไปมองสภาพแวดล้อมและความเป็นจริงของโลกที่กำลังคุกคามตัวเอง แม้เพียงชั่วขณะเดียวความกลัวก็เข้ามาครอบงำเอลียาทันทีค่ะ 그때 두려움이 온 거예요. ความกลัวเข้ามาครอบงำเอลียาค่ะ 엘리야는 하나님을 보는 눈에서 이제 변하지 않는 이스라엘을 본 겁니다. คือตอนแรกนะคะเอลียาเนี่ยเคยมีสายตาแห่งความเชื่อที่เคยจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเท่านั้น แต่ตอนนี้เอลียานะคะกลับมองเห็นชนชาติอิสราเอลที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ 자신을 죽이려고 하는 악한 이세벨의 위협을 보았습니다. ได้เห็นคำข่มขู่ของเยเซเบลผู้ชั่วร้ายค่ะ 하나님을 믿었지만 이미 죽어버린 선지자들을 보았습니다. เอลียาเห็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกฆ่าตายไปแล้วค่ะ 무너져버린 제단을 보았습니다. แท่นบูชาของพระเจ้าพังทลายลงค่ะ 그리고 이제 나는 홀로 남았다. 이제 나도 그 선지자들처럼 죽을 거다라고 한탄하는 자기 자신을 보았습니다. เอลียามองเห็นแต่ตัวเองที่กำลังท้อแท้และพร่ำบ่นว่าบัดนี้เหลือเพียงข้าพเจ้าเท่านั้น และอีกไม่นานข้าพเจ้าก็คงต้องตาย 하나님께 집중하던 믿음의 시선이 환경과 우리를 위협하는 현실로 향하게 될 때 이 두려움이 덮친 거예요. เมื่อสายตาแห่งความเชื่อที่เคยจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเปลี่ยนไปมองสภาพแวดล้อมและความเป็นจริงของโลกที่กำลังคุกคามแม้เพียงชั่วขณะเดียวความกลัวก็เข้าครอบงำได้ในทันทีค่ะ 9절입니다. 열왕기상 19장 9절입니다. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่9ค่ะ 9절 하나님께서 엘리야에게 말씀하십니다. พระเจ้านะคะได้พูดแบบนี้กับเอลียาค่ะ 갈멜산에서 도망가서 호렙산 동굴에 숨어 있는 그 엘리야에게 하나님이 말씀하시는 거예요. พระเจ้ากำลังพูดกับเอลียาที่หนีจากภูเขาคาร์เมลไปถึงภูเขาโฮเลบค่ะ 엘리야야, เอลียาเอ๋ย 내가 어찌하여 여기 있느냐? เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 엘리야야,
เอลียาเอ๋ย 왜 너가 여기 있느냐? เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 여러분 하나님이 죽으셨습니까? โทษครับพระเจ้าได้ทรงตายไปแล้วหรือเปล่าคะ 여러분 하나님이 돌아가셨어요? ทุกคนครับพระเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้วหรือคะ 엘리야야, 내가 왜 어찌하여 여기 있느냐? เอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 하나님이 이 세상에 질 수 있습니까? พระเจ้าจะทรงพ่ายแพ้ต่อโลกนี้ได้จริงเหรอคะ 하나님이 세상에 져요? พระเจ้าทรงพ่ายแพ้ต่อโลกนี้ได้ไหมคะ 하나님은 결코 세상에 지지 않습니다. พระเจ้าไม่มีทางพ่ายแพ้ต่อโลกใบนี้ค่ะ 제단이 무너지고 선지자가 죽었다는 그 현실이 하나님이 계시지 않다는 증거가 되는 게 아니에요. ความจริงที่ว่าแท่นบูชาถูกทำลายและผู้เผยพระวจนะถูกฆ่าตาย เป็นหลักฐานพิสูจน์ได้หรือว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง 여러분 성경은 사실이고 하나님은 살아 계시잖아요. ทุกคนครับพระเจ้ามีอยู่จริงและพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 우리가 신앙생활하면서 살아가면서요 경제적으로 어려운 일을 만날 수도 있습니다. เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ค่ะเราอาจจะเจอกับความยากลำบากได้ค่ะ 우리가 살아계신 하나님을 믿으며 살아가다가 몸이 아플 수도 있습니다. ถึงแม้เราจะเชื่อในพระเจ้าเนี่ยค่ะ เราก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกันค่ะ 그러면 하나님이 없습니까? ถ้าเราเป็นแบบนั้นเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็แปลว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงเหรอคะ 하나님이 세상에 지신 겁니까? หรือว่าพระเจ้าเนี่ยพ่ายแพ้ให้ต่อโลกค่ะ 하나님은 물으십니다. 엘리야야, 내가 어찌하여 여기 있느냐? พระเจ้าตรัสถามเอลียาค่ะ เอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 여러분 하나님은 살아계시지만 눈에 보이지는 않으시는 분이잖아요. โทษนะคะพระเจ้าเนี่ยทรงมีอยู่จริง แต่พระองค์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเราค่ะ 하나님은요 말씀으로 우리와 함께 하시는 분이십니다. พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงอยู่กับเราผ่านทางพระวจนะของพระองค์ค่ะ 그리고요 이 하나님은요 이 참 하나님이시고 만유보다 크시기 때문에 그 누구도 우리에게 주신 그 구원을요 하나님 손에서 빼앗을 수가 없는 겁니다. เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง จึงไม่มีผู้ใดสามารถแย่งชิงเราออกจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้ค่ะ 이 엘리야는 큰 선지자 엘리야는요 순간 이 이세벨의 협박 내일 너 죽을 거야 이 협박 때문에 하나님을 보지 못하고 이세벨을 바라본 거예요. 세상을 바라본 겁니다. ก็คือเอลียานะคะได้มองดูจดจ่อไปที่คำขู่ของเยเซเบลนะคะว่าเราจะฆ่าเจ้าในวันพรุ่งนี้ทำให้เอลียานะคะท้อใจและหมดหวังค่ะ 그 두려움 때문에 엘리야는요 갈멜에서 남쪽 유다의 최남쪽 부엘세바까지 약 200km 넘는 거리를 정신없이 도망쳤어요. เอลียานะคะได้หนีไปอย่างไม่คิดชีวิตเป็นระยะทางกว่า200 กิโลเมตรค่ะ 그리고요 그것도 모자라서 자신을 돕던 사환을 머물게 하고 홀로 이 유대 광야 사막 광야로 더 들어갔습니다. ไปจนถึงเบเอร์เชบาซึ่งอยู่ทางใต้สุดของยูดาห์แล้วก็ยังเดินทางต่อเข้าไปในถิ่นทุรกันดารกลางทะเลทรายเพียงลำพังด้วยค่ะ 그리고 이 그늘조차 제대로 있지 않는 초라한 로뎀나무 아래에 털썩 주저앉아 있는 거예요. จากนั้นเอลียาก็สุดตัวลงนั่งใต้ต้นโรเทมที่เล็กมากขนาดร่มเงาก็ยังแทบไม่มีค่ะ 그리고 하나님에게 이렇게 말합니다. และเอลียาก็ร้องทูลต่อพระเจ้าแบบนี้ค่ะ 열왕기상 19장 4절입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่4ค่ะ 여기 붉게 표시한 부분부터 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านตั้งแต่ตัวหนังสือสีแดงเป็นต้นไปนะคะ ท่านขอนอนตายร้องว่าพอแล้วข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ไม่ดีกว่าบรรดาบรรพบุรุษของข้าพระองค์ 죽기를 구하여 가로되 여호와여 넉넉하오니 지금 내 생명을 취하소서 나는 내 열조보다 못하니이다 하고 하나님 이제 충분합니다. 저 할 만큼 했습니다. 차라리 죽는 게 낫겠습니다. 하는 거예요. ก็คือเอลียานะคะร้องทูลขอพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าพระองค์พอแล้วข้าพระองค์ทำเท่าที่ทำได้แล้วเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียดีกว่า 나는 내 열조보다도 못합니다.
ข้าพระองค์ไม่ได้ดีไปกว่าบรรดาบรรพบุรุษของข้าพระองค์เลย 여러분 엘리야는 850대 1로 싸웠던 하늘에서 불이 내리는 것을 직접 보았던 대선지자잖아요. 큰 선지자였지 않습니까? โทษนะครับเอลียาเนี่ยเป็นผู้เผยวจนะที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะได้ยืนต่อสู้กับศัตรูเนี่ย850ต่อ1และยังได้เห็นกับตาว่าไฟส่งลงมาจากฟ้าสวรรค์ด้วยพระเจ้าพระยาเวห์ค่ะ 그런데 그 큰 선지자가 왜 이렇게 무너져 내렸을까요? แต่ทำไมเอลียาถึงตกต่ำลงและล้มลงได้ถึงขนาดนี้ค่ะ 우리 지금까지 배웠던 말씀을 잠깐 정리해 보겠습니다. เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนนะคะ 이 첫 번째는요. 육체적 정신적 에너지의 고갈 때문입니다. ประการแรกเลยคือเพราะพลังทั้งทางร่างกายและจิตใจของเอลียาหมดลงอย่างสิ้นเชิงค่ะ 이 850명하고 이 싸우는 것은요. 정말 쉽지 않은 일이었을 겁니다. 얼마나 긴장됐었을까요? การเผชิญหน้าที่ภูเขาคาร์เมลเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดอย่างที่สุด เพราะเอลียาต้องต่อสู้อย่างหนักกับผู้เผยพระชนะของรูปเคารพจำนวน850คนค่ะ 엘리야는 제단을 수축하고 또 하나님께 눈물로 기도했습니다. เอลียาได้สร้างแท่นบูชาขึ้นใหม่และร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยน้ำตาค่ะ 그리고 이 비가 내릴 때는요. 아합 왕 앞에서요. 이 수십 킬로미터를 전속력으로 달렸습니다. และเอลียานะคะยังวิ่งเต็มกำลังเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรไปยังเมืองของยิสราเอลโดยวิ่งนำหน้ารถม้าของอาหับด้วยซ้ำค่ะ 이렇게 쉼없는 사역 하나님 안에서의 그 일은요. 엘리야를 육체적으로 많이 힘들게 했을 겁니다. ด้วยการรับใช้ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้หยุดพักกำลังของเอลียาจึงหมดลงอย่างสิ้นเชิงค่ะ 여러분 우리 사람은요. 이 영도 있지만 이 육체도 가지고 있잖아요. มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีร่างกายอยู่ด้วยค่ะ 아무리 신앙이 좋은 사람이라도요. 이 육체가 한계를 넘어서면은 어려움이 찾아오는 겁니다. ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีความเชื่อเข้มแข็งแค่ไหนหากร่างกายและจิตใจอ่อนล้าจนเกินไปนะคะ เราก็อาจสามารถล้มลงได้เช่นกันค่ะ 이 판단력이 무너질 수도 있고요. 그리고 우리 삶 속에 그런 어두운 밤을 맞이하게 될 수도 있는 거예요. แม้เราจะมีความเชื่อแข็งแรงนะคะ แต่เราก็อาจจะเจอกับวันที่เรารู้สึกมืดมนและสิ้นหวังได้เหมือนกันค่ะ 그래서요. 우리가 일찍 자야겠죠. ถ้าเราอ่อนล้านะคะ เราก็ต้องรีบนอนไวๆค่ะ 이 위대한 선지자 엘리야도 너무너무 피곤했을 때 이런 어려움이 오게 되잖아요. 그런데 우리가 이 늦게까지 잠자지 않고 피곤하게 될 때 우리가 하나님 말씀 듣는 것도 쉽지 않을 수 있게 되죠. 말씀을 잘 못 듣게 되잖아요. 졸기도 하고. เหมือนกับที่เอลียานะคะเมื่อเจอกับความยากลำเมื่อตัวเองเหนื่อยล้าเนี่ยค่ะก็ทำให้ได้เจอกับความยากลำบากเราเองก็เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่รีบนอนไวๆเวลาฟังพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราฟังได้ยากเพราะเราจะเอาแต่ง่วงนอนค่ะ 이 두 번째는요. 자기가 기대했던 것이 무너져 버렸어요. 그러니까 얼마나 허탈했겠습니까? ประการที่สองนะคะเพราะความคาดหวังพังทลายลงและมีความรู้สึกว่างเปล่าสิ้นหวังค่ะ 이제 온 나라가 뒤집어지겠다. 다 회개하겠다. ตอนแรกเอลียาก็คิดเขาว่า ตอนนี้ทั้งแผ่นดินคงจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน 이세벨은 무릎을 꿇을 거야. เยเซเบลจะยอมจำนนต่อพระเจ้า 그리고 우상을 숨겼던 이스라엘 백성들은 이제 회개할 거야. และทั่วทั้งอิสราเอลจะต้องกลับใจใหม่ 그런데 왕궁에서 들려온 소식은 어땠습니까? แต่ข่าวที่มาจากพระราชวังเป็นข่าวอะไรคะ 이 회개가 아니고 살해 협박 또 죽어 이거였잖아요. ไม่ใช่ข่าวเรื่องการกลับใจแต่เป็นคำขู่ฆ่าจากเยเซเบลค่ะ 이겼는데 현실은 조금도 변하지 않은 것처럼 느껴지는 겁니다. ก็คือเอลียาเนี่ยได้รับชัยชนะค่ะแต่ความเป็นจริงกับสถานการณ์กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่นิดเดียวค่ะ 온 힘을 다해서 일했는데 전혀 변하는 게 없다. 그때 이 허탈감, 좌절감 이런 것들이 올 수 있는 거죠. แม้เอลียาจะทุ่มเทรับใช้อย่างสุดกำลังแต่เมื่อเห็นว่าความเป็นจริงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย ความรู้สึกว่างเปล่าและความสิ้นหวังเป็นอย่างมากก็มาครอบงำเอลียาค่ะ 그리고 세 번째는요. 이 고독감과 외로움입니다. ประการที่3นะคะ
เพราะความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างอย่างหนักค่ะ 아까 뭐라고 했어요? เมื่อสักครู่บอกไว้ว่าอะไรคะ 나만 홀로 남았다. ข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่ 하나님을 섬겼던 선지자들, 하나님의 편에 섰던 선지자들은 다 죽었습니다. ผู้รับใช้ทั้งหลายที่รับใช้พระเจ้าได้ถูกฆ่าตายไปหมดแล้ว 나만 홀로 남았습니다. ข้าพระองค์เหลืออยู่เพียงผู้เดียว 나도 죽을 겁니다. เดี๋ยวข้าพระองค์ก็คงจะต้องตายเหมือนกัน 이 하나님 앞에 오직 나만 홀로 남았거늘 그들이 내 생명을 찾아 빼앗으려 하나이다라고 엘리야는 말했죠. เอลียาพูดเขาว่าข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ 우리도 그럴 때가 있잖아요. เราก็อาจจะเคยพูดแบบนี้ค่ะ 나만 신앙생활을 잘하려고 애쓰는 것 같고 또 나 혼자만 이 세상의 그 힘든 그런 파도와 싸우고 고난받는 것 같고 그렇잖아요. ความรู้สึกที่ว่าเหมือนมีแค่ฉันคนเดียวที่ยังพยายามรักษาความเชื่อ และเหมือนมีแค่ฉันคนเดียวที่ต้องต่อสู้กับกระแสของโลกนี้และเผชิญกับความทุกข์ยาก 내가 겪고 있는 이 어려움을 아무도 모를 거야. 나만 홀로 이 싸움을 싸우고 있는 거야. เป็นความคิดที่เราคิดว่ามีฉันคนเดียวที่กำลังต่อสู้อยู่แบบนี้แล้วก็ไม่มีใครเห็นถึงความทุกข์ยากของฉันเลย 이런 외로움이요, 이런 고독감이 엘리야를 이 멀리 광야로 그리고 동굴까지 몰아냈던 겁니다. คือความโดดเดี่ยวที่เอลียาคิดว่าตัวเองเหลือเพียงคนเดียวนะคะได้ผลักเอลียาให้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นโลเทมด้วยความสิ้นหวังค่ะ 여러분, 이 엘리야는요 구약을 대표하는 선지자 중에 한 명입니다. เอลียาเนี่ยเป็นตัวแทนผู้เผยชนะผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะคะในพันธสัญญาเดิมค่ะ 이 구약을 대표하는 선지자 두 명을 들려면 바로 모세와 엘리야예요. ถ้าตัวแทนของผู้เผยชนะผู้ยิ่งใหญ่ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยค่ะมีสองคนนะคะก็คือโมเสสกับเอลียาค่ะ 근데 그 큰 선지자 엘리야도 그 위대한 엘리야도 실망했잖아요. 마음이 힘듭니다. แต่ขนาดผู้เผยชนะผู้ยิ่งใหญ่นะคะยังรู้สึกสิ้นหวังขนาดนี้เลยค่ะ 엘리야가 실망했던 것처럼 아무리 참된 일꾼이라도 아무리 신앙생활을 잘하는 사람이라도요 실망할 때가 있고 또 신앙에 이 침체기가 올 수 있는 거예요. เช่นเดียวกับที่เอลียาเคยผิดหวังไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์หรือเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตในความเชื่ออย่างดีก็ตามความผิดหวังและช่วงเวลาแห่งความตกต่ำฝ่ายจิตวิญญาณก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ 여러분 기억하세요. ให้ทุกคนจำไว้นะคะ 최선을 다해도 어려운 때가 다가올 수 있는 거예요. แม้เราจะทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ก็ยังอาจพบกับความผิดหวังได้เหมือนกันค่ะ 이 마귀는 우리가 실망하고 좌절할 그때를 노립니다. มานะคะมักจะจ้องหาโอกาสในเวลาที่เราผิดหวังและท้อแท้ค่ะ 우리가 이렇게 마음이 무너져 있을 때 그때를 틈타서요 우리를 공격하고 그를 인해서 우리의 신앙을 넘어뜨리려고 하는 거예요. เมื่อจิตใจของเราอ่อนล้าและพังทลายมารก็จะฉวยโอกาสนั้นโจมตีฝ่ายจิตวิญญาณของเราอย่างหนักเพื่อให้เราล้มลงอย่างสิ้นเชิงค่ะ 여러분 이런 때 어떻게 해야 될까요? ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไงคะ 엘리야처럼 광야로 도망가고 또 동굴로 도망가고 해야 되는 걸까요? เราควรที่จะหนีแบบเอลียาไหมคะ 하나님께 의지해야 됩니다. เราต้องพึ่งพาพระเจ้าค่ะ 첫 번째는요 우리가 에베네셀의 하나님을 기억해야 됩니다. อย่างแรกนะคะเราจะต้องระลึกถึงพระเจ้าแห่งเอเบิร์นเอเซอร์ค่ะ 우리 사무엘상 7장 12절입니다. 같이 읽겠습니다. 1 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อที่ 12 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แล้วซามูเอลก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้ระหว่างเมืองมิดปาและเมืองเชนให้ชื่อศิลานั้นว่าเอเบิร์นเอเซอร์เพราะท่านพูดว่าพระยาเวห์ทรงช่วยพวกเราจนบัดนี้ 여러분 이 에베네셀이라는 말은요 히브리어로 이 도움의 돌이다라는 뜻입니다. คำว่าเอเบนเอเซอร์นะคะในภาษาฮิบรูเนี่ยมีความหมายว่าพระยาเวห์ทรงช่วยพวกเราจนบัดนี้ค่ะ 자 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 여호와께서 여기까지 우리를 도우셨다. พระยาเวห์ทรงช่วยพวกเราจนบัดนี้ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ
우리 오늘까지 우리 지금까지 하나님 도와주셔서 여기 있잖아요. เป็นเพราะว่าการช่วยเหลือของพระเจ้าจนถึงบัดนี้จนถึงตอนนี้เราจึงถึงมีชีวิตจนถึงตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ 내가 무엇을 잘해서 여기 있는 게 아니라 지금까지 오늘까지 하나님께서 도와주셨던잖아요. การที่เรามามีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ได้เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเราทำดีมาทั้งชีวิตแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราค่ะ 여기까지 도와주신 하나님이 앞으로는 안 도와주실까요? พระเจ้าผู้ทรงช่วยเราจนถึงบัดนี้ในอนาคตพระเจ้าจะไม่ทรงช่วยเราเหรอคะ 앞으로 도와주셔요, 안 도와주세요? ในอนาคตพระเจ้าจะช่วยเราไหมคะหรือไม่ช่วยแล้ว 도와주십니다. ช่วยค่ะ 에베네셀은 과거에만 도와주셨다는 게 아니라 지금까지 도와주셨던 것처럼 앞으로도 우리와 함께 하시고 돕겠다는 약속인 거예요. คำว่าเอเบนเอเซอร์เนี่ยค่ะเป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงช่วยเหลือเราแค่ในอดีตเท่านั้นแต่จนถึงตอนนี้และในอนาคตพระเจ้าก็จะทรงช่วยเหลือเราเหมือนเดิมค่ะ 따라합니다. ทวนพูดตามนะคะ 임마누엘, อิมมานูเอล 임마누엘. อิมมานูเอล 하나님이 우리와 함께 계시다라는 뜻이잖아요. มีความหมายว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราค่ะ 지금도 우리와 함께 하셨고 지금까지도 또 앞으로도 하나님은 임마누엘의 하나님은 우리와 함께 하십니다. พระเจ้านะคะทรงสถิตอยู่กับเราจนถึงตอนนี้และในอนาคตพระเจ้าก็จะยังอยู่เคียงข้างเราค่ะ 여러분 위대한 선지자 엘리야 그도요 우리와 같은 사람이었던 겁니다. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเอลียาเนี่ยเป็นผู้เผยชนะผู้ยิ่งใหญ่แต่เอลียาเองก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนอย่างเราค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะเอลียาก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนอย่างเราท่านอธิษฐานอย่างจริงจังขอไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึง3 ปีกับ 6 เดือน 갈멜산에서 850대 1의 승리를 거둔 선지자도요 이렇게 두려워하고 또 도망가기도 하는 겁니다. 우리와 같은 존재입니다. เอลียานะคะผู้เคยต่อสู้กับผู้เผยชนะพระบาอันถึง850 คนชนะแต่เอลียาก็ยังมีความกลัวแล้วก็ยังหนีไปไกลค่ะ 우리의 삶도 마찬가지예요. เอลียานะคะก็เหมือนกับเราค่ะ 우리가요 이 말씀과 교제 가운데 교훈도 얻고 감동을 얻기도 합니다. เวลาเรามาฟังพระวจนะเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกได้รับกำลังแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ 그리고 기도하면서 세상으로 나아갔는데 그런데 이 마주하게 되는 것은 무엇입니까? เราได้อธิษฐานแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตในโลกแต่เมื่อกลับไปในทางโลกเนี่ยเราได้เผชิญกับปัญหาอะไรบ้างคะ 돈 문제가 그대로 있잖아요. ปัญหาทางด้านการเงินก็ยังมีอยู่ค่ะ 그리고 가정의 문제 또 회사의 문제도 그대로 있습니다. ปัญหาครอบครัวปัญหาที่ทำงานก็ยังมีอยู่ค่ะ 그리고 인간관계에 그 말 한마디 때문에 겪게 되는 그 어려움들도 있잖아요. หรือเวลาเราได้ยินคำพูดไม่ดีจากคนรอบข้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกลำบากใจแล้วก็มีความทุกข์ยากกับคำพูดของเขาแล้วค่ะ 또 뭐가 있어요? แล้วก็มีอะไรอีกคะ 이 복음을 전하는데 열매가 보이지 않는 겁니다. เราประกาศข่าวประเสริฐแต่กลับไม่เห็นผลอะไรเลยค่ะ 엄마 들어보세요. แม่ลองฟังดู 이 말씀 들으면 천국 갑니다. ถ้าแม่ฟังพระวจนะตรงเนี้ยแม่จะได้รับไปสวรรค์ได้นะ 근데 안 듣는 거예요. แต่แม่ก็ไม่ฟังค่ะ 그때요 우리 마음이 무너져 내리고 또 침체에 빠지기도 하잖아요. ในตอนนั้นจิตใจเราก็รู้สึกท้อแท้แล้วก็เหนื่อยใจค่ะ 내가 그래도 하나님의 일꾼인데 왜 이렇게 연약할까 그런 생각이 들죠. เราก็มีความคิดว่าเราเนี่ยเป็นถึงผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่ทำไมถึงเจอกับความยากลำบากแบบนี้ 이때 하나님은 어떻게 하십니까? ในตอนนั้นพระเจ้าจะทรงทำอะไรกับเราค่ะ 이 숨어 있는 엘리야 여호와여 넉넉하오니 지금 내 생명을 취하소서 나는 내 열조보다 못하니이다 하는 엘리야에게 하나님은 이렇게 하십니다. เอลียาที่เคยพูดร้องทูลขอพระเจ้าว่าพอกันทีข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ได้ดีไปกว่าบรรพบุรุษ 5절입니다. ในข้อที่5ค่ะ 로뎀나무 아래 누워 자더니 천사가 어루만지며 이르되 일어나서 먹으라 하는지라
และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้น นี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่าน และพูดกับท่านว่าลุกขึ้นรับประทานสิ 엘리야, 너 선지자인데 왜 이러고 있어? 하나님이 이렇게 호통치신 게 아니고 어루만져 주시고 그리고 일어나서 먹어라 라고 말씀하시는 거예요. เจ้าเป็นถึงผู้เผยพระวจนะของเราเหตุใดจึงหนีเพียงเพราะคำขู่ไม่กี่คำและถึงกับร้องขอความตาย พระเจ้าไม่ได้ทรงดุด่าหรือทรงตำหนิอะไรแบบนั้นเลยค่ะ แต่พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาปลอบประโลมและสัมผัสเอลียาผู้เหน็ดเหนื่อยด้วยความอ่อนโยนค่ะ 이 지친 엘리야에게 이 따뜻하게 어루만져 주시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงสัมผัสและปลอบประโลมเอลียาผู้เหน็ดเหนื่อยค่ะ 그리고 이 그의 머리맡에 따뜻한 떡과 물 한 병을 준비해 두었습니다. และพระเจ้าทรงจัดเตรียมขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อนพร้อมไหน้ำลูกหนึ่งไว้ข้างศีรษะของเอลียาค่ะ 그리고 말씀하시잖아요. และพระเจ้าตรัสค่ะว่า 일어나 먹으라. ลุกขึ้นรับประทานสิ 일어나 먹으라. 말씀하시는 거예요. ลุกขึ้นรับประทานสิ 하나님은요. 이 엘리야가 어떤 상태인지 누구보다 잘 알고 계시잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงทราบดีที่สุดค่ะว่าเอลียาเผชิญกับอะไรมาบ้าง 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 다 안다. รู้ทั้งหมด 다 안다. รู้ทั้งหมด 하나님은 나보다 나를 더 잘 아시는 분이시잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่รู้จักตัวเราดีกว่าตัวเราเองอีกค่ะ 하나님 다 알고 계시는 거예요. พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างค่ะ 엘리야가 지금 어떤 상태인지 가장 잘 아시는 겁니다. ตอนนี้เอลียานะคะมีสภาพแบบไหนพระเจ้ารู้ดีที่สุดค่ะ 그리고 또 누워서 잡니다. เอลียากินแล้วก็หลับต่ออีกครั้งค่ะ 하나님은요 기다려 주시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงเฝ้ารอเอลียาค่ะ 자고 일어나서 먹고 또 자고. 그래도 하나님은 기다려 주시는 겁니다. เอลียากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะคะ เพื่อรอให้เอลียาฟื้นฟูกลับคืนมาค่ะ 그리고 우리가 일어나서 갈 수 있는 힘을 얻을 때까지 그렇게 우리를요 이 따뜻하게 만져 주시는 거예요. พระเจ้าทรงรู้ถึงความอ่อนแอของเอลียาและทรงอดทนรอจนกว่าเอลียาจะมีกำลังลุกขึ้นได้ตนเองค่ะ 그리고 호렙산 동굴에 숨어 있는 그 엘리야에게 말씀하시는 겁니다. พระเจ้านะคะได้ทรงตรัสกับเอลียาที่ไปซุ่มหลบหนีอยู่ที่ภูเขาโฮเลบค่ะ 엘리야야, เอลียาเอ๋ย 어찌하여 여기 있느냐? เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 엘리야가 이 하나님의 말씀을 들었을 때 얼마나 억울한 마음이 들었겠어요. เมื่อเอลียาได้ยินคำตัดนี้จากพระเจ้าเอลียาจะรู้สึกละอายใจแค่ไหนคะ 그 억울한 마음을 토로하는 겁니다. 그 억울한 마음을 하나님 앞에 말하는 거예요. เอลียานะคะรู้สึกไม่ยุติธรรมเป็นอย่างมากจึงได้ปล่อยถ้อยคำแบบนี้ต่อพระเจ้าค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ท่านทูลว่าข้าพระองค์ห่วงแหนแทนพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนัก เพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์ และประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบ และข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่ และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ 하나님, 저는요 주님을 위해서 열심히 일해 왔습니다. 하나님이 참 하나님이라고 선포해 왔습니다. พระเจ้าข้าพระองค์ได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพระองค์มาโดยตลอด ข้าพระองค์ได้ประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ 그러나 이스라엘 자손들은 돌이키지 않았습니다. แต่ชนชาติอิสราเอลไม่เห็นกลับใจเลย 주님과 맺은 언약을 버리고 주님의 제단을 헐었습니다. พวกเขาละทิ้งพันธสัญญาที่ทำไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำลายแท่นบูชาของพระองค์ 주님의 선지자들을 칼로 쳐서 죽였습니다. พวกเขาได้ใช้ดาบฆ่าผู้เผยพระวจนะของพระองค์ 주님의 선지자들은요 다 죽었습니다. ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดถูกประหาร 이제 나뿐인데 그들은 내 목숨마저 없애려고 찾고 있습니다. ข้าพระองค์ก็คงต้องตายด้วยเช่นกัน 나도 죽을 것입니다. ข้าพระองค์ก็คงต้องตายด้วยเช่นกัน 그러자 하나님께서 이렇게 말씀하십니다. จากนั้นพระเจ้าทรงตรัสแบบนี้กับเอลียาค่ะ 11절입니다.
ข้อที่ 11 ค่ะ 11절 여기 붉게 쓴 곳을 같이 읽겠습니다. อ่านตัวหนังสือสีแดงด้วยกันเท่านั้นนะคะ จงออกไปเถิดไปยืนอยู่บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเว 하나님께서 말씀하시는 거예요. พระเจ้าตรัสค่ะ 너는 나가서 여호와 앞에서 산에 섰으라. จงออกไปเถิดไปยืนอยู่บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเว 무슨 말입니까? คือหมายความว่าอะไรคะ 이제 도망가지 마라. อย่าหนีต่อไปเลย 그 도망가는 그곳에서 나와서 내 앞에 하나님 앞에 다시 서라. จงออกมาจากที่แห่งการหลบหนีและกลับมายืนอยู่ต่อหน้าเราอีกครั้ง 절망에 있지 말고 이제 그 도망하는 곳에서 벗어나서 하나님과 함께 하나님의 임재 앞에 다시 서라라고 말씀하시는 거예요. พระเจ้ากำลังบอกว่าจงออกจากที่แห่งความสิ้นหวัง แล้วกลับมายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอีกครั้ง 너는 여호와 하나님 앞에 서라. 숨어 있지 말고 하나님 앞에 서라라고 말씀하시는 겁니다. อย่าหลบซ่อนอยู่เลย ไปยืนอยู่บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเว 그리고 그러자 이런 일들이 있습니다. 크고 강한 바람이 산을 가릅니다. และมีลมพายุรุนแรงนะคะ ได้พัดผ่านไปค่ะ 자, 다 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะคะ 제가 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ 여호와 앞에 크고 강한 바람이 산을 가르고 바위를 부수나 바람 가운데 여호와께서 계시지 아니하며 바람 후에 지진이 있으나 지진 가운데도 여호와께서 계시지 아니하며 และนี่แน่พระยาเวทรงกำลังผ่านไป และลมพายุรุนแรงได้พัดพังภูเขา และทำให้หินแตกเป็นเสียงๆเฉพาะพระพักตร์พระยาเว แต่พระยาเวไม่ได้สถิตในลมนั้น ภายหลังลมก็เกิดแผ่นดินไหว แต่พระยาเวไม่ได้สถิตในแผ่นดินไหวนั้น 12절입니다. ข้อที่ 12 ค่ะ 또 지진 후에 불이 있으나 불 가운데도 여호와께서 계시지 아니하더니 불 후에 미세한 소리가 있는지라. ภายหลังแผ่นดินไหวก็เกิดไฟ แต่พระยาเวไม่ได้สถิตในไฟนั้น ภายหลังไฟก็มีเสียงเบา 이 산과 바위를 부수는 강한 바람이 지나갔습니다. ๆ มีลมแรงพัดผ่านจนทำลายภูเขาและก้อนหิน แต่พระยาเวไม่ได้ทรงอยู่ในลมนั้น 그런데 거기에 하나님이 계시지 않았죠? 그리고 지진이 지나가고 또 불이 지나갔습니다. เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ 그런데 그곳에도 하나님은 계시지 않으셨어요. และเกิดไฟแต่พระยาเวไม่ได้สถิตในไฟนั้น 여러분, 그 후에 하나님은 어떻게 나타나셨습니까? และหลังจากนั้นพระเจ้าทรงปรากฏสำแดงตนอย่างไรคะ 바로 이 세미한 소리입니다. เสียงเบาๆค่ะ 이 엘리야는 그 세미한 소리를 듣고 이제 하나님 앞에 그 동굴 어귀로 나가서 하나님 앞에 서게 되는 거예요. เมื่อเอลียาได้ยินเสียงเบาๆนั้น เขาจึงเอาเสื้อคลุมปิดหน้าและออกมายืนที่ปากถ้ำต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 13절 같이 읽겠습니다. อ่านข้อที่ 13 ด้วยกันนะคะ และเมื่อเอลียาได้ยินท่านก็เอาเสื้อคลุมปิดหน้าไว้ ออกไปยืนอยู่ที่ปากถ้ำและนี่แน่มีเสียงมาถึงท่านว่าเอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 여러분, 이 세미한 소리가 우리가 알아야 할 이 영적인 어려움, 그 침체를 이겨내는 방법, 그 핵심인 거예요. โทษคะคำว่าเสียงเบาๆนี้คือหัวใจสำคัญในการเอาชนะความตกต่ำทางจิตวิญญาณที่เราจะต้องรู้เอาไว้ค่ะ 우리 생각은 어떻습니까? ความคิดของเราเป็นยังไงคะ 큰 바람이 지나고 지진이 지나고 불이 있는 그런 대단한 역사가 있어야지 하나님이 나타날 거다. 하나님의 임재가 있다. 우린 그렇게 생각하잖아요. โดยทั่วไปแล้วเรามาคิดว่าสิ่งที่เป็นเหมือนลมแผ่นดินไหวและไฟ คือการทรงงานของพระเจ้า เพราะเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่มองเห็นได้และเป็นการอัศจรรย์ที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ 이 갈멜산에서처럼 그 대결처럼
그런 승리가 있어야 세상이 바뀔 거라고 우리는 생각합니다. เรามาคิดว่าต้องมีเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สร้างความตื่นตระหนกเกิดขึ้นเท่านั้นโลกจึงจะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับไฟที่พระเจ้าทรงส่งลงมาบนภูเขาคาร์เมลค่ะ 그런데 그렇게 놀라운 기적으로 생긴 그 모습들은요. 그런 마음들은 금방 식어버리잖아요. แต่ความรู้สึกตื่นเต้นที่เกิดจากประสบการณ์การอัศจรรย์นะคะเมื่อพบเจอกับความยากลำบากมันก็อาจจางหายไปได้ง่ายๆค่ะ 그 이스라엘 백성들이 다시 이세벨에게로 마음을 돌렸지 않습니까? เหมือนกับชาวอิสราเอลที่เคยเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าแต่ก็ยังหันกลับไปหานางเยเซเบลอีกครั้งค่ะ 여러분 엘리야를 회복시킨 것은요. 놀라운 기적이 아니라 미세한 소리였습니다. พระเจ้าไม่ได้ทรงฟื้นฟูเอลียาผู้หมดกำลังด้วยไฟแห่งการอัศจรรย์บนภูเขาคาร์เมลนะคะแต่พระองค์ทรงฟื้นฟูด้วยเสียงเบาๆค่ะ 바로 하나님의 말씀입니다. เสียงเบาๆนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 우리가 사는 이 시대에는요. 우리가 듣지 않아야 될 소리들로 가득 차 있습니다. ในยุคสมัยของเรานะคะเต็มไปด้วยเสียงต่างๆที่เราไม่ควรรับฟังค่ะ 이 묻지마 투자, 뭐 주식, 코인, 뭐 이런 것들을 많이 얘기하잖아요. เรามักจะได้ยินเรื่องราวของการลงทุนโดยที่ไม่ต้องคิดไตร่ตรองไม่หาข้อมูลก่อนการเล่นหุ้นการเล่นพนันค่ะ 이 마귀가 속삭이는 그런 정죄의 소리들도 있습니다. และยังเป็นเสียงของการกล่าวโทษที่มารมากระซิบเราค่ะ 이 쾌락의 소리도 있죠. และยังมีเสียงของความสุขสำราญที่โลก 이 욕정. 진리를 배반하고 허탄한 이야기를 쫓는 그런 세상 풍조의 소리들이 있습니다. มีเสียงของกระแสสังคมที่ละทิ้งความจริงและติดตามเรื่องราวที่ไร้สาระค่ะ 여러분 이러한 소음들, 이러한 소음에 우리 눈과 우리의 귀를 빼앗기면 우리의 영혼은요 더 침체될 수밖에 없는 거예요. เมื่อเราปล่อยให้เสียงต่างๆ เหล่านี้เข้าครอบงำสิ่งที่เรามองและสิ่งที่เราฟังจิตวิญญาณของเราจะอ่อนแอแล้วก็ตกอยู่ในภาวะตกต่ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ 예, 하나님은요 조용한 밤의 시계처럼 우리 마음에 우리 양심의 소리로 우리에게 일깨워 주시기도 합니다. พระเจ้านะคะจะทรงสอนเราและเตือนเราผ่านเสียงเล็กๆ ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ในค่ำคืนที่เงียบสงบค่ะ 더 중요한 것은요 바로 진리의 말씀, 바로 복음으로 그 기쁜 소식으로 우리를 일깨워 주시는 겁니다. และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ พระองค์ทรงให้เราได้ยินพระวจนะแห่งความจริงและเสียงแห่งข่าวประเสริฐอันน่ายินดีเพื่อปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาค่ะ 여러분 영적인 침체를요 이기는 방법은 놀라운 기적이 아니에요. ทุกคนคะสิ่งที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณที่ตกต่ำของเรานะคะ ไม่ใช่เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่อะไรค่ะ 하나님의 말씀, 그 세미한 말씀에 귀 기울이는 것입니다. ให้เรานะคะตั้งใจฟังพระวจนะอันแผ่วเบาของพระเจ้าแล้วจิตวิญญาณของเราจะฟื้นฟูกลับคืนมาค่ะ 그리고 또 뭐라고 말씀하십니까? และพระเจ้าตรัดอะไรอีกคะ 자, 열왕기상 19장 18절입니다. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่18ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่เราจะเหลือ 7,000 คนไว้ในอิสราเอลคือทุกคนที่ไม่ได้คุกเข่าลงต่อพระบาอันและไม่ได้จูบพระนั้น 엘리야는 나 혼자밖에 없습니다. 라고 울부짖었는데 하나님은요 놀라운 비밀을 말씀해 주시죠. เอลียาเนี่ยค่ะได้ระบายความในใจว่าตัวเองเนี่ยเหลืออยู่เพียงคนเดียว แต่พระเจ้าบอกไว้ว่าพระเจ้าจะทรงเหลือ 7,000 คนไว้ในอิสราเอลค่ะ 엘리야야 너는 혼자가 아니야. คือพระเจ้ากำลังบอกว่าเอลียาเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว 너만 혼자 열심히 하는 것 같고 너 혼자 남아있는 것 같고 모두가 다 타락해 보여있는 것 같아도 내가 이 시대에 바알에게 무릎 꿇지 않은 그 입에 입 맞추지 않은 남은 자 7천을 준비해 놓았어 라고 말하고 있는 겁니다. เอลียาเจ้าไม่อยู่เพียงลำพังแม้ในสายตาของเจ้าดูเหมือนว่าเหลือเพียงเจ้าแค่คนเดียวและดูเหมือนว่าทุกคนได้หลงผิดไปแล้วแต่เราได้เตรียมคนที่เหลืออยู่ฝ่ายบริสุทธิ์จำนวน 7,000 คนไว้ในยุคนี้พวกเขาไม่ได้คุกเข่าต่อหน้าพระบาอันและไม่ได้จูบรูปเคารพนั้น 여러분 무릎을 꿇는다는 것, 입을 맞춘다는 것이 무엇입니까? ทุกคนคะการคุกเข่าลงและจูบหมายถึงอะไรคะ 바로 이 세상에게 무릎을 꿇는 것은요 바로 이 하나님보다 우상을 더 섬기고 세상을 더 좋아하는 것을 말하는 거예요. การคุกเข่าลงต่อหน้ารูปเคารพและโลกนะคะหมายถึงยอมจำนนให้กับสิ่งของทั้งโลกมากกว่าให้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าค่ะ 이 돈과 쾌락, 권력과 세상 풍조들 그것을 나의 주인으로 삼고 살아가는 그 삶을 말하는 것입니다. เหมือน
ส่วนการจูบนะคะหมายถึงการรักและผูกพันสิ่งของทางโลกมากกว่าพระเจ้ามันคือชีวิตที่ยกย่องเงินทองความสุขสำราญอำนาจแล้วก็ยกโลกให้เป็นเหนือเราค่ะ 그런데 참된 하나님의 백성은요 절대 세상의 우상에게 무릎 꿇지 않는 거예요. แต่ว่าประชากรที่แท้จริงของพระเจ้าเนี่ยค่ะจะไม่มีวันคุกเข่าลงต่อหน้ารูปเคารพของโลกเป็นอันขาดค่ะ 예, 정리하겠습니다. เรามาสรุปกันนะคะ 우리는요 오늘 갈멜산 그 대결을 통해서 그 후에 찾아온 엘리야의 깊은 영적인 침체 그리고 그것을 다시 회복시키시는 하나님의 손길을 함께 보았습니다. คือประการแรกนะคะเราต้องระมัดระวังความประมาทหลังจากได้รับชัยชนะและยอมรับความอ่อนแอของตัวเราเองค่ะ 예, 첫 번째는요 승리 직후에 이 방심을 경계해야 됩니다. 그리고 나는 연약하기 때문에 하나님을 위지해야 됩니다. ประการแรกนะคะเราต้องระมัดระวังความประมาทหลังจากได้รับชัยชนะและยอมรับความอ่อนแอของตัวเราเองค่ะ 인간에게 인생에게 있어서요 이 큰 위기가 때로는 큰 승리 이후에 다가오기도 하는 겁니다. วิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะบางครั้งอาจเข้ามาหลังจากช่วงเวลาแห่งชัยชนะครั้งใหญ่ได้ไม่นานค่ะ 그래서 성경에는요 선줄로 생각하는 자는 넘어질까 조심하라고 말씀하셨어요. เพราะฉะนั้นนะคะมีกล่าวเตือนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง 그리고 두 번째는요 이 세상의 소음을 뒤로 하고 하나님의 세미한 말씀의 소리에 귀 기울여야 합니다. ประการที่2ต้องละทิ้งเสียงรบกวนของโลกไว้ข้างหลังและตั้งใจฟังเสียงพระวจนะอันแผ่วเบาของพระเจ้าค่ะ 하나님은 바람, 지진, 불 같은 기적 같은 데서 나타난 것이 아니라 말씀 가운데 자신을 나타내셨습니다. ไม่ใช่เพียงการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่เหมือนลมแผ่นดินไหวและไฟเท่านั้นที่เป็นการทรงงานของพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงงานผ่านพระวจนะของพระองค์ 그리고 ค่ะ 세 번째는요 오직 하나님께만 무릎 꿇고 주님께 입맞추는 그런 이기는 자가 되어야 합니다. ประการที่3ต้องเป็นผู้มีชัยชนะที่คุกเข่าต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว และถวายความรักแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ 여러분 그리스도인은요 우상에게 절대 무릎 꿇어서는 안 되는 겁니다. คริสเตียนจะไม่มีวันคุกเข่าต่อหน้ารูปเคารพของโลกเป็นอันขาดค่ะ 그리고 네 번째입니다. ประการที่4ค่ะ 이 고독감을 털어내고 하나님이 남겨두신 그 사명의 자리로 돌아가야 되는 거예요. ต้องสลัดความรู้สึกโดดเดี่ยวออกไป และกลับไปยังสถานที่แห่งพันธกิจที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเราค่ะ 나는 나 혼자뿐이다. 나 혼자만 싸우고 있다. 라는 이 사탄의 속삭임을요. 그 속삭임에 속아서는 안 됩니다. อย่าหลงเชื่อคำโกหกของซาตานที่ว่า เหลือฉันแค่คนเดียวหรือมีแค่ฉันเท่านั้นที่กำลังต่อสู้ 이 하나님은 이 시대, 이 마지막 시대인 이 시대에도 바알에게 무릎 꿇지 않은 그 7,000명, 그 7,000명의 동역자들을요. 우리의 몸된 교회 가운데 함께 두신 겁니다. แม้ในยุคนี้เองนะคะพระเจ้าก็ทรงเหลือผู้ร่วมงานอันบริสุทธิ์7,000 คนไว้เคียงข้างเราก็คือผู้รับใช้ในคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ 우리 혼자가 아니라는 것을 기억하고 주님의 뜻을 좇아서 주님 앞에 말씀 앞에 계속 더 나아가는 우리 모두가 되었으면 좋겠습니다. อยากให้พวกเราทุกคนนะคะเป็นคนที่คุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้าพระยาเวห์เท่านั้นและตั้งใจรับใช้พระองค์ต่อไปค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 저희가 참으로 연약한 존재라는 것을 늘 기억하도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงระลึกถึงเราผู้อ่อนแออยู่เสมอด้วยเถิด 나는 할 수 있어가 아니라 참으로 하나님을 의지하고 우리의 연약함을 인정할 수 있도록 도와주시옵소서. อย่าให้เรามีความหยิ่งทะนงว่าตัวเราทำได้ดีขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความถ่อมใจและพึ่งพาพระเจ้ารู้ตัวว่าเราเป็นคนอ่อนแอ 그래서 말씀과 기도 그리고 교제 안에 거하며 하나님을 더욱 의지하도록 도와주시기를 기도합니다. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราพึ่งพาพระวจนะการอธิษฐาน และการสามัคคีธรรมของพระเจ้าด้วยเถิด 또한 우리가 혼자이지 않고 믿음의 동역자들이 있다는 것을 늘 기억하도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราระลึกถึงเสมอว่าเรามีผู้ร่วมงานมีผู้รับใช้อยู่เคียงข้างเรา 놀라운 기적이 아니라 하나님의 능력의 말씀, 그
그 세미한 말씀을 조차 살아가는 우리 모두가 되도록 도와주시옵소서. ขอให้เราพึ่งพาพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘. 함께